ความสนใจเรามันไปอยู่ที่อย่างอื่นอะไรเงี้ยเขาเลยรู้สึกว่าเราเหมือนแบบค่อยๆขยับออกจากมุมที่เราแน่นแฟนกับแบบครอบครัวเราอะไรเงี้ยเขาตอบเราก็พูดไปตามตาใสเลยอะแล้วเขาก็หัวเราะกลับมาเดี๋ยวนี้จะทำให้ดูเลยว่านี่ทำได้ปี้และมิดกับรายการจันไหลจันโลงสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการจันไหลจันโลงเป็นรายการที่จะเชิญแขกรับเชิญมาเล่าเรื่องจันโลงใจในทุกวันจันทร์ครับวันนี้เราอยู่กับเด็กบ้านดูมันดีอีกครั้งฮะและเด็กคนนี้อยู่เจน3ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเสมือนลูกของผมเลยน่ารักมากๆบ้องแบ้วสุดๆเดินแถวเอ็มคอเทียนึกว่าหมีเนยคนทักผิดเยอะฮะแต่วันนี้ครับเราได้อยู่กับเขาเพราะว่าความสดใสและความน่ารักของเขาครับที่คุณจะได้เจอผมเชื่อเลยว่ารายการนี้จะเป็นสีชมพูทันทีครับสวัสดีครับน้องน้ำปิงครับสวัสดีครับป๊าปีก่อนอื่นเลยน้องน้ำปิงฮะหลายคนสงสัยคือเราเนี่ยได้มีโอกาสไปออกหลายๆรายการและคำถามสำคัญของบ้านเราเข้าดูมันดีมาทำไม ยอกเอาก่อนเข้าดูมันดีละกันเราเนี่ยเป็นลูกเต้าเราใครอ่ะแล้วคุณพ่อนี่หลอกถามชื่อพ่อกับแม่ด้วยหรือไงป๊าปียอกอยากรู้ว่าเราเป็นเด็กจังหวัดไหนอ่ะเป็นเด็กจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับเป็นคนแม่ฮ่องสอนนี่คือเหนือสุดของประเทศเราเลยอยู่ตังเหนือเลยถ้าพูดแม่ฮ่องสอนได้ไหมพูดได้ครับสมมติอย่างเช่นสวัสดีครับวันนี้กินข้าวยังวันนี้กินข้าวหรือยังวันนี้หิวข้าวซอยอ่ะอะไรผมไม่ใช่ ไม่ใช่วันนี้อยากกินข้าวซอยวันนี้ใครกินข้าวซอยอยากรู้เหลือเกินใครฮูจะแต่พวกเธอว่างหรือเปล่าว่าตั๋วว่างก่อเดี๋ยวฉันจะเชิญพวกเธอไปกินข้าวซอยด้วยกันเดี๋ยวเปิ้ลจะจวนตั๋วกินข้าวซอยด้วยกันจริงๆมันคล้ายๆภาษาก็เชียงใหม่เชียงรายคล้ายกันครับหรอแล้วแม่ฮ่องสอนมีคำไหนไหมที่แบบว่าอันเนียนด่าก็ได้อะเนียนด่าเหรอภาษาแม่ฮ่องสอนมีปะคำที่เรามักจะใช้กันคำว่าสลิดคืออะไรอ่ะคือเป็นฟิลแบบว่าปลาสลิดอย่างเงี้ยหรอใช่พลิ้วไงฮะพูดถึงคนที่มีความพลิ้วไหวมันแปลว่าแบบว่าสวยมั่นเป็นคำชมไหมอย่างนี้ดีกว่าชมก็ได้หรือจะไม่ชมก็ได้เราเอาไว้เรียกคนอื่นถูกไหมแบบวันนี้ฉันสลิดไม่มีแต่แบบว่าเธอสลิดนะเนี่ยอีนี่มันสลิดสมมุติเราเมาโปรดิวเซอร์สลิดมากนี่คือเชิงแบบว่าฟิลนั้นเอาไว้เมาได้เอาจริงๆแล้วเราเข้ามาอยู่กรุงเทพตอนไหนตอนแรกน้ำปิงเป็นเด็กแม่ฮ่องสอนแม่เสลียงครับคือมันเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่แบบเอางี้ว่าพื้นเพบ้านเราเป็นยังไงก่อนเป็นครอบครัวแบบปกติชนชั้นกลางคุณพ่อเป็นข้าราชการคุณแม่เป็นช่างเสริมสวยเติบโตมากับแบบว่าคุณพ่อที่เป็นข้าราชการข้าราชการที่นี้คือทหารตำรวจไหมหรือว่าเป็นผู้ว่าหรือเป็นอะไรอย่างงี้ไหมเป็นตำรวจครับเป็นตำรวจใช่ไหมเขานี่ต้องมาดุเลยพ่อน้ำปิงเป็นคนนิ่งๆมากอบอุ่นเงียบใจดีอะไรเงี้ยแล้วคุณแม่คุณแม่เป็นคนแบบน้ำปิง คือแบบชอบพูดชอบจา energy เยอะอะไรเงี้ยแล้วแบบฟีล extrovert อ่ะคือคุณแม่เต็มที่เลย express เต็มที่เขาจะรู้จักคนเยอะมากแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเราจะมีความเหมือนแม่พื้นฐานก็คือว่าทั้งสองคนแบบเป็นคนที่สนับสนุนแบบน้ำปิงมากๆแบบในทุกเรื่องอะไรเงี้ยครับค่อนข้างแบบเปิดกว้างแล้วก็แบบอยากทำอะไรก็ทำเลยแล้วก็ให้เต็มที่เลยให้อิสระเต็มที่จริงๆแล้วเมื่อก่อนเขาก็เป็นคนที่แบบสตรีทกับน้ำปิงเหมือนกันเพราะว่าเมื่อก่อนมีติดเกมมากน้ำปิงไม่ได้ติดเกมมาก่อนเหรอเนี่ยติดเกมมาก่อนติดเกมมากถึงขั้นที่แบบเคยทำแม่ร้องไห้เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยอะไรมันจะขนาดนั้นในการเล่นเกมเพราะว่าเมื่อก่อนเราเป็นบ้านเด็กต่างจังหวัดที่แบบเป็นครอบครัวชั้นกลางแล้วเราไม่ได้มีแบบเงินที่จะแบบซื้อคอมมาตั้งเล่นไว้ที่บ้านแล้วแบบติดเน็ตแล้วอะไรเงี้ยซึ่งมันแบบมันห่างไกลกับสิ่งที่เราแบบที่เราอยากเล่นมากเพราะว่าเขาก็ไม่ได้มีเงินมาแบบ afford อะไรอย่างงี้ให้เราอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าไม่เป็นไรอะไรเงี้ยเราไปเล่นร้านเกมแล้วกันนานที่สุดเลยที่อยู่ในร้านเกมกี่ชั่วโมงก็ประมาณแบบ3 ทุ่มซึ่งตอนนั้นมันสำหรับเด็กแบบป.5 ป.6 คือมันดึกไงมันฟินมากแล้ว3 ทุ่มนี่คือฟิตก็คือดึกมากแล้วด้วยนะใช่พอแบบเราค่อนข้างที่จะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราไม่ได้ทำแบบภารกิจที่เขามอบหมายให้เช่นแบบซักถุงเท้าล้างจานกวาดบ้านถูบ้านอะไรเงี้ยซึ่งเราต้องทำอะไรเงี้ยเป็นหน้าที่ของเราที่เขามอบหมายให้เราทำแม่ให้เราไปชอบเท่านี้ใช่แล้วเขาก็รู้สึกว่าเราค่อนข้างที่จะทิ้งทุกอย่างที่ต้องทำไปเหมือนแบบไม่ได้รับฟังในสิ่งที่เขาแบบร้องขอในส่วนนี้เลยอะไรเงี้ยแล้วแบบก็หายไปเลยซึ่งแบบเขาก็ไม่ได้โอเคเหมือนพอมันนานๆอะไรเงี้ยเขาก็เริ่มสะสมรู้สึกว่าแบบเราแบบมันเหนือการควบคุมไปแล้วอ่ะมันดูแบบว่าติดหนักอะไรเงี้ยเขาคือเขาเห็นว่าเราดูไม่รับผิดชอบในสิ่งที่เขามอบหมายให้ท
ใช่ แล้วเราก็เริ่มชิน แล้ว พอวันแรกเริ่มทำได้วันที่2ก็ช่างมันวันที่3ไม่เป็นไรวันที่4ไม่เอา ใช่ ดีถูกป่ะ แล้วหลังๆเราเริ่มขอเงินพ่อเยอะอ๋อเพื่อเอาไปเล่นเกมนี่แหละใช่ซึ่งก็ในยุคสมัยนั้นเราก็รู้สึกมันเยอะแล้วสำหรับเรานะอย่างเช่นแบบ30 บาทอะไรเงี้ยครับต่อปีคือนี่จะเป็นแม็กซ์ของเราที่แบบเราจะขอในวันเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยเพื่อที่แบบว่าเราไปเล่นเกมคือเราเล่นมาตั้งแต่ชั่วโมงละ15 บาทคือเราแล้ว30 บาทมันจะพอได้ไงมันก็ได้ไม่เราเล่น2 ชั่วโมงแต่บางทีเราก็อยู่เกาะเบาะไปดูคนอื่นเขาเล่นไงแต่บางทีมันแบบนี่เราเป็นเด็กหลังเบาะด้วยเหรอเนี่ยหลังเบาะไอ้ที่แบบเวลาคนอื่นเขากดไม่ค่อยเป็นกดขึ้นกดลงสิกดสิเฮ้ยกดสเปซบาร์สิอย่างงี้ประมาณนั้นจะเล่นให้เขาอยู่แล้วประมาณนั้นเราเป็นเด็กหรือบางทีเจ้าของร้านก็เลี้ยงเราอะไรเงี้ยอ๋อเหรอเขาก็เป็นเหมือนแบบเป็นขาประจำคุณพ่อคุณแม่เราอีกทีนึงคอยดูแลใช่แต่วันไหนที่ได้ค่าขนมบางทีเราเก็บค่าขนมบางวันเพราะว่าสมัยก่อนได้ค่าขนม20 บาทต่อวันซึ่งเอาจริงๆก็เล่นเกมไปชั่วโมงนึงถ้าพูดตรงๆใช่แล้วตอนนั้นเราก็พยายามกินข้าวที่โรงอาหารแบบถูกๆแล้วสมัยก่อนตอนประถมเรากินโรงอาหารแล้วมันจ่ายเป็นรายเดือนนะครับแล้วการที่เราได้เงินมา20 บาทอ่ะเราก็จะเก็บ20 บาทนั้นไว้คือเราไม่ซื้อขนมอย่างอื่นเพิ่มเราก็กินข้าวที่โรงอาหารเราแบบเก็บเงินนั้นไว้แบบเล่นเกมความสนใจเรามันไปอยู่ที่อย่างอื่นอะไรเงี้ยเขาเลยรู้สึกว่าเราเหมือนแบบค่อยๆขยับออกจากมุมที่เราแน่นแฟนกับแบบครอบครัวเราอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็พูดกับเราตรงๆแล้วเขาก็ร้องไห้แล้วเขาก็บอกเขาจะไม่พูดเรื่องนี้อีกแล้วถ้าเกิดว่าอยากจะทำอยากจะเป็นอยากจะเลือกในสิ่งนั้นก็ทำแต่ว่าเขาได้บอกไปหมดแล้วโอ้โหแล้วเราก็ช็อกเขาบอกครั้งน้ำตาตอนนั้นน้ำตาเขาไหลด้วยน้ำมินก็อึ้งแบบเหมือนตัวเรามันแบบชาไปหมดอ่ะคือณตอนนั้นถึงแม้ว่าเราจะยังเด็กแต่ว่าเราก็รู้สึกว่ามันรับรู้ได้ถึงแบบสัญญาณบางอย่างที่เหมือนมาเขย่าตัวเราแบบว่าเอ้ยมันไม่ใช่แล้วอะแล้วเราพูดตามตรงเราเป็นแบบกู๊ดบอยมากๆที่เราเป็นแบบเราเป็นเด็กที่น่ารักที่บ้านคือน่ารักโอ้เลยคือแบบเป็นเด็กที่เราก็ไม่เคยประพฤติตัวที่ไม่ได้มีเรื่องอะไรเสียหายใช่เราไม่ได้เป็นเด็กเกเรอะไรแต่ว่ามันมีแค่เรื่องนี้แหละที่ทำให้เขาแบบร้องไห้แล้วเราก็เลยแบบเก็บจุดนั้นมาเป็นแบบจุดที่บอกกับตัวเองเสมอว่าเฮ้ยเราต้องเปลี่ยนไปแล้วอะไรเงี้ยเราแบบจะอยู่อย่างนี้แบบไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าพอยนั้นมันทำให้เราโตขึ้นเยอะมากแบบแม้จะเราจะอยู่แค่แบบป.5 เท่านั้นป.5 ป.6 อะไรเงี้ยในช่วงนั้นอะแล้วเราก็กลายเป็นแบบหลังจากนั้นเราเริ่มกลับมาให้ความสนใจกับแบบตัวเองแล้วเราก็เริ่มแบบเอาตัวเองแบบไปแข่งขันนั่นนู่นนี่ก็คือเริ่มที่รู้สึกว่าการพัฒนาตัวเองเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็ไม่อยากทำอะไรก็ตามที่ทำให้คุณพ่อคุณแม่เสียใจเมื่อก่อนมันจะมีเว็บ Contest War เป็นแบบเว็บที่รวมกันแข่งขันอะไรเงี้ยใครอยากส่งอะไรก็ส่งเพราะจะมีการแข่งขันทั่วประเทศที่เราก็เริ่มแบบรู้จักสนิทกับอาจารย์คนหนึ่งชื่อว่าครูบลูเขาเป็นครูที่แบบสนับสนุนมากแล้วก็แบบส่งให้เราไปแข่งอะไรเงี้ยเชียร์เราเชียร์เราก็เริ่มเก็บรางวัลนั่นโน่นนี่แบบเราเริ่มแสดงให้คนที่อยู่รอบตัวเราเห็นว่าเฮ้ยเราไม่ได้แบบเราไม่ได้อยู่นิ่งๆอ่ะหมายถึงว่าเราพยายามพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเราพยายามหาโอกาสแม้ว่าเราจะอยู่ในจังหวัดที่ก็ต้องพูดตามตรงว่ามันเป็นจังหวัดที่คนอาจจะมองข้ามคนอาจจะมองข้ามและส่วนคนอาจจะมองข้ามคนอาจจะคิดว่ามันเป็นแค่สถานที่แบบท่องเที่ยวเอาไว้ไปช่วงหน้าหนาวอะไรเงี้ยถูกต้องแต่มันคือที่ที่เราโตมาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้การที่เราโตที่นี่หรืออยู่ที่นี่มันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องแบบปิดโอกาสตัวเองอะหรือว่าจะต้องมานอยเนื้อต่ำใจว่าเฮ้ยฉันโตในต่างจังหวัดอะไรเงี้ยแต่เพราะว่าเราเริ่มมองเห็นว่าเฮ้ยตัวเรามีเขาเรียกว่ามีความสามารถหรือว่ามีความแพชชั่นที่อยากจะทำอะไรมากมายที่มันเกินกว่าที่เราจะหยุดอยู่แค่แบบตรงนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยเริ่มแบบทำนั่นทำนี่แล้วแบบไปแข่งขันกับเพื่อนๆที่อยู่แบบภาคอื่นจังหวัดอื่นอะไรเงี้ยมันเริ่มทำให้เราอยู่ในสภาวะที่แบบเฮ้ยเรารู้สึกว่าเราอยากเก่งขึ้นว่ะเราเริ่มแบบตัดต่อวิดีโอเป็นแบบถ่ายทำสารคดีคิดสคริปต์สุนทรพจน์แบบเราไปวาดรูปทำหนังสือเล่มเล็กเงี้ยไปนั่งตั้งแต่แบบ9 โมงจนถึงแบบ4 โมงอะไรเงี้ยเราก็ไปทำทุกอย่างเลยแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนการได้แบบ explore ตัวเองแล้วก็เก็บพอร์ตโฟลิโอมันได้เป็นการค้นหาอะไรใหม่ๆด้วยตัวเองเนาะแล้วก็เป็นการพยายามทำในสิ่งที่มันเกินขีดจำกัดในวัยนั้นของเราตอนนั้นจำได้เลยว่าเคยไปแข่งทำหนังสือเล่มเล็กเนี่ยมันคือการที่เราต้องคิดเนื้อเรื่องเองต้องวาดรูปเองทำป๊อปอัพเองเคลือบเองทุกอย่างเขียนหนังสือคือทำหนังสือ1 เล่มภายในเวลา1 วันแบบ
8 โมงถึง 4 โมงเนี่ยต้องนั่งอยู่อย่างนั้นตลอดให้เสร็จแล้วเราทำแล้วมันดันแบบเวิร์กมากเพราะน้ำปิงเป็นคนชอบวาดรูปมากแล้วมันเวิร์กถึงขั้นที่แบบเราได้เข้ารอบระดับประเทศอะศิลปะหัตถกรรมนักเรียนอะติดกันแบบ 2-3 ปีอะซึ่งสำหรับเราเด็กต่างจังหวัดอะมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะเพราะว่ากว่ามันจะไปถึงระดับนั้นมันต้องแข่งทุกรอบแบบแข่งระดับเขตระดับจังหวัดระดับภาคแล้วถึงจะได้ไประดับประเทศเท่ากับว่าเราต้องแข่งทั้งหมด4รอบต่อการที่เราจะได้เข้ากรุงเทพ1ก่อนจะได้ไปที่นั่นใช่ใช่เราไปแข่งที่ Impact มันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยเราภูมิใจกับตัวเองมากช่วงนั้นเรามาไกลมากนะแม่เราเริ่มแบบมีเริ่มมากขึ้นจากแต่ก่อนกดแค่สเปซบาร์กดสเปซบาร์ตอนนี้ทำสมุดเล่มเล็กแล้วปังเดี๋ยวนี้คือไม่ต้องพูดเยอะนี่คือได้แล้วแม่เขาก็หมายถึงว่าทั้งแม่ทั้งที่บ้านก็เริ่มไว้ใจเราแบบว่าให้เราตัดสินใจอะไรเองได้ก็คือเป็นที่มาของการที่เขาค่อยๆโอเพนให้เราแบบเลือกทางที่เราอยากจะเดินตอนนั้นเราคิดว่าเราน่ารักแล้วเราฮอตอยู่ในโรงเรียนเราฮอตเลยคนจีบเยอะเป็นพี่ณภัทรเลยสมัยก่อนแบบว่าตัวท็อปเลยอ่ะตัวท็อปมีคนแบบพี่น้ำปิงหนุ่มตีสเปคคนในโรงเรียนอ่ะอย่างนี้เราเริ่มคิดแล้วว่าเฮ้ยหรือนักแสดงจะเป็นทางที่ใช่เราเริ่มมีคนแบบรอบตัวเราเริ่มใช่เราเริ่มเห็นทางว่าเฮ้ยมันมีอาชีพนี้ที่น่าจะทำเงินให้เราได้เยอะเราคิดง่ายๆแบบนั้นเลยเพราะว่ามันมีไม่กี่อาชีพที่จะทำให้เราสามารถที่จะแบบสร้างเงินได้แบบเยอะๆนะในตอนนั้นในความเข้าใจของเราที่เป็นเด็กอะไรเงี้ยเราเลยแบบเริ่มคิดว่าอันนี้แหละลองดูไหมอะไรเงี้ยลองดูสักตั้งเพราะว่าเราเองก็เป็นคนที่ชอบพูดชอบจาเรารู้สึกว่างานในสายบันเทิงก็อาจจะเป็นทางของเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยวางแผนว่าอยากเข้านิเทศจุฬาโอ้โหการที่เราจะไปเข้านิเทศจุฬาความหมายคือเราพูดง่ายๆเลยอยากเป็นดาราก็อยากเป็นนักแสดงพูดอย่างไงก็ได้เพราะว่าน้ำปิงเป็นคนที่พออยากทำอะไรสักอย่างเราศึกษาเยอะมากแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าจะเข้าคณะที่มาสายแบบเขาเรียกว่าคณะที่มาสายนิเทศแล้วอะเราก็อยากเข้าคณะที่เรารู้สึกว่ามันจะทำให้ชีวิตเราแบบต่อยอดไปได้แบบไกลที่สุดเลยเงี้ยคือเราไม่ได้สนใจเลยว่าจุดนั้นจะแบบจะเป็นมหาลัยหัวเมืองมหาลัยในเมืองหรืออะไรก็ตามเราแค่รู้สึกว่าเราอยากไปในที่ที่เราเห็นหลายๆคนที่เขาอยู่ในรุ่นพี่ในวงการแล้วเราอินสปายเราอะไรเงี้ยซึ่งเราก็เลยแบบบอกกับตัวเองว่าฉันจะเข้านิเทศจุฬาให้ได้แม้ว่าฉันจะบ้านไม่ได้รวยและฉันจะไม่ได้มีที่เรียนพิเศษมากเท่ากับเด็กในเมืองที่เขาเข้าไปติวแบบกับติวเตอร์ระดับเอาตรงสู้ยากมากเลยนะใช่อันนี้พูดจากใจเลยนะผมอ่ะอันนี้แชร์ในมุมผมสั้นๆแล้วกันนะตอนนั้นผมอยู่ผมบ้านอยู่พระราม2ใช่ป่ะซึ่งผมก็ปกติก็คือพ่อเป็นคนจีนก็เรียนปกติแล้วในช่วงที่จะสอบเข้าทีนึงอะรู้เลยว่าอ่านหนังสืออะหนักมากสำหรับคนที่อยู่ในกรุงเทพอย่างน้อยผมก็ไปติวเยอะมากเหมือนกันไปตึกวรรณสอนไปเรียนพิเศษนู่นนี่นั่นเพื่อจะมาทำการสอบถูกป่ะแล้วการเดินทางทุกอย่างมันก็สนุกไปหมดแล้วแต่นี่มองในมุมกลับกันเราเตรียมทุกอย่างตอนอยู่แม่ห้องสอนหมดเลยใช่แล้วเราก็ไปนั่งดูประวัติของแบบจังหวัดเราหรือโรงเรียนเราอะในรอบ20 กว่าปีอะมีใครไม่มีใครติดจุฬาเลยมันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันคือแบบภารกิจอเวนเจอร์มากๆสำหรับเราเพราะว่าเราห่างไกลจุดนั้นมากเลยอ่ะมันเหมือนพูดถึงสิ่งอะไรที่แบบแทบจะเป็นไปไม่ได้สำหรับเด็กคนหนึ่งที่แบบห่างไกลโอกาสมากขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็แล้วเราเตรียมตัวกับสิ่งนี้ยังไงจุดหนึ่งที่มันทำให้น้ำปิงแบบมีแรงฮึดสู้มาก็อาจจะต้องขอบคุณในวันนั้นแม้ว่าวันนั้นเราจะเสียใจมากอะไรเงี้ยคือเราก็พอเราตั้งเป้าแล้วเราอยากเข้าจุฬาอะไรเงี้ยเวลามีผู้ใหญ่มาถามอะไรเงี้ยเราก็เคยไปเจอกับผู้ใหญ่คนนึงแล้วเราก็บอกเขาไปว่าอ๋อผมอยากเข้านิเทศจุฬาครับเขาตอบเราก็พูดไปตาใสเลยอ่ะแล้วเขาก็หัวเราะกลับมาแล้วแบบเฮ้ยเข้าจุฬาเหรอยากนะลองดูที่อื่นไหมอะไรเงี้ยพอจบประโยคนั้นปุ๊บเราแบบหน่อยเลยเราคิดในใจเลยว่าอีนี่สดิดเราจะไม่มาอยู่ในโมเมนต์นี้อีกแล้วมันเป็นพลังเนกาทีฟที่เราก็แอบหยิบมาเป็นแบบความฮึดสู้ในใจเราว่าคือคิดว่าฉันทำไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวจะทำให้ดูเลยเดี๋ยวนี้จะทำให้ดูเลยว่านี่ทำได้อย่างเงี้ยเราก็เลยต้องแบบไปวางแผนว่าทำยังไงแล้วมันมีรอบพอร์ตโฟลิโอเราก็เลยมันไม่ใช่รอบพอร์ตโฟลิโอตรงๆแต่มันคือรอบรับตรงที่แบบจะรับเด็กที่มีพอร์ตโฟลิโอบวกกับคะแนนสอบเพื่อจะเข้าไปเป็น10 คนซึ่งมันยากมากกว่าปีหนูไม่รู้ว่าหนูผ่านมาได้ไงรอบแรกมันน่าจะประมาณ 2,000 กว่าคนคัดเหลือ100 คนก่อนแล้วก็คัดเหลือ100 คนก่อนเพื่อที่จะเข้ามาสอบแพทสัมภาษณ์เพื่อจะเข้ามาสอบความสามารถพิเศษทางวารสารสนเทศ
คือต้องสอบเกี่ยวกับวารสารสนเทศคือสอบเกี่ยวกับการทำข่าวเขียนข่าวทุกอย่างแล้วก็แบบต้องเป็นคนที่มีความรู้รอบตัวอ่านข่าวทุกวันละหลายชั่วโมงข่าวไทยข่าวเทศเพราะว่ามันจะมีหมวดข่าวไทยกับข่าวสากลซึ่งแบบเราต้องรู้หมดเลยแล้วพอ100 คนปุ๊บคะแนนออกติดตอนนั้นคือแบบโคตรดีใจเลยดิโคตรดีใจรู้สึกว่าแต่ในนั้น100 คนเนี่ยติดนี่ความหมายยังไม่ได้ไปเข้าเรียนยังนี่แค่เข้ารอบเฉยอันนี้เป็นรอบต่อมา100 คนแล้วยังไม่จบป่ะปีแล้วตอนนั้นมันแบบเฮ้ยแต่ละคนมันเป็นแบบเหมือนปีศาจจากทุกที่อ่ะก็คือเขามาแต่ละจังหวัดรวมถึงเด็กกรุงเทพด้วยไหมอันนั้นรวมหมดครับเพราะว่าเขาเปิดหมดเลยใช่แล้วมันเด็กกรุงเทพด้วยไอเราก็ใจสู้ไงเราก็รู้สึกว่าถ้าแกเป็นปีศาจฉันก็จะเป็นปีศาจเหมือนกันก็ลองดูอะไรเงี้ยอะไรที่มันหล่อเลี้ยงเรามาถึงตรงนั้นได้ปะคำพูดอะไรที่มันผลักตัวเองมาตรงนั้นนะก็ยังเป็นคำเดิมว่าก็ยังเป็นคำเดิมที่บอกที่เขาหัวเราะเราแหละส่วนหนึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรารู้สึกว่าเรามี potential มากพอที่จะอยากทำในสิ่งที่อยากทำจริงๆแล้วเราเห็นว่าตัวเรามันมาอยู่ที่เนี่ยเรามาอยู่ในแบบจุฬาหรือว่าอยู่ในกรุงเทพหรือว่าเข้ามาในที่ที่เราอยากมาจริงๆอ่ะแล้วเราเชื่อในตัวเองว่าเราน่าจะทำได้แม้ว่าเราจะยังไม่เชื่อตัวเองขนาดนั้นแต่ว่าอย่างน้อยคือทำไปก่อนด้วยความเต็มที่แต่ว่าสุดท้ายแล้วแบบพอติด10 คนก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบปลดล็อกอะไรในใจหลายอย่างมากณวินาทีที่มันติดเป็น1 ใน 10 คนได้นี่คืออันนี้คือได้เข้าเรียนแหละอันนี้คือการคอนเฟิร์มแล้วว่าเราได้เรียนแน่ใช่10 คนนี้นี่คือแบบปีศาจทั้งหมดเลยป่ะปีศาจหมดเลยทุกคนคือแบบสามารถวิเคราะห์ข่าวการเมืองออกมาได้เป็นแบบ 4,000-5,000 คำแบบภายในวันเดียวอะไรเงี้ยภาพรวมโดยรวมพอมาอยู่ที่จุฬาปุ๊บเราก็ได้เจอกับพี่ชายคนหนึ่งเหรอใครอ่ะคนนั้นเขาอยู่วงทิลลี่เบิร์ดฮะนักร้องนำเหรอพี่เติร์ดทิลลี่เบิร์ดครับแกอยู่นิเทศใช่เขาเป็นรุ่นพี่นิเทศทีนี้เขาก็เห็นว่าช่วงนั้นเนี่ยเขาได้รับงานคือ MV ตัวหนึ่งของนนทนนท์มาแล้วโจทย์ของเขาตอนนี้เขาเป็นผู้กำกับตอนนั้นน่ะเขารู้สึกว่าช่วงนั้นน่ะพระเอกที่เล่น MV อ่ะมักจะเป็นหน้าเดิมๆก็คือคนที่คือจะเล่นคนเดิมๆมาแบบในหลายๆเพลงอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็เลยคิดแค่ว่าอยากจะเอานักแสดงหน้าใหม่มาเล่นใน MV ตัวนี้ซึ่งก็คือเพลงโตริมตอนนั้นพี่เติร์ดก็ได้มาชวนน้ำปิงว่าเฮ้ยลองส่งแคสไหมอะไรน้องเพราะว่าแบบพี่ก็อยากจะได้แบบนักแสดงหน้าใหม่อะไรเงี้ยแต่ว่าต้องส่งไปให้ทางแบบว่าให้ทาง Love East เขาได้คัดอีกทีนึงใช่ครับแล้วเราก็รู้สึกอุ้ยได้สิครับเราผ่านการถูกคัดเลือกมาเยอะแล้วเรื่องแค่นี้มันกระจอกมากแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแค่ได้เป็นแบบผู้เข้าชิงอ่ะหลายๆชื่อของพี่นนทนนท์อ่ะมันแบบว่าแค่นี้ก็ฟินแล้วเราก็ได้ส่งแคสไปแล้วผลที่ได้ออกมาก็คือแบบเขาเลือกเลยอะไรเงี้ยซึ่งก็ตอนนั้นก็ยังไม่เชื่อตัวเองยังงงๆอยู่เลยอยากเชื่อสายตาตอนนั้นเราสนิทหรือยังอะไรนะครับตอนนั้นเราสนิทหรือยังฮะตอนนั้นสนิทเหรอครับสนิทแล้วยังสนิทมาเรื่อยๆนะครับสนิทมาตลอดอยู่แล้วฮะสนิทแต่เด็กอยู่แล้ว ไม่แต่ว่าคือพอได้เข้าไปเล่นจริงๆอ่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนฝันมากแบบกับโอกาสหนึ่งที่เด็กคนหนึ่งได้รับในช่วงชีวิตนั้นแล้วมันเปลี่ยนชีวิตน้ำปิงมากๆเพลงโต๊ะริมเป็นเพลงที่ดังผมเชื่อว่าคนดูรายการเนี้ยไม่มีใครไม่รู้จักอาจจะเคยฟังช่วงที่เขาเรียกว่าอะไรเพลงนี้ดังอ่ะคือเราเหมือนออนทัวร์คู่ตีคู่กับพี่นนท์เลยอ่ะเหรอเพราะว่าแบบทุกคนถามพี่ๆเราอ่ะก็รู้ว่าเราเล่น MV แล้วแบบทุกครั้งที่เวลาไปกินข้าวหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะแบบเปิดเพลงเนี้ยเวลาที่ร้านข้าวมีหน้าจอทีวีหรือไปร้องคาราโอเกะอะไรเงี้ยคือทุกคนจะแบบหันกล้องเปิดแฟลชมาหาเราแล้วแบบนี่ไงเพลงนี้ขึ้นอ่ะเฮ้ยเวก MV ร้านข้าวมันไก่อะไรเงี้ยก็คือเรานั่นเองตอนนั้นก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอีกหนึ่งไอคอนิกในชีวิตแบบมากๆที่แบบมองย้อนกลับมามันคือเห็นเป็นภาพ MV ตัวริมซึ่ง MV ตัวริมนี่แหละมันก็เป็นหนึ่งใน MV ที่ไปเข้าตาของพี่ออปชั่นเขาก็ได้ดู MV นี่คือที่มาของการเข้าดูมันดีใช่เข้าใจเลยครับว่าแค่เด็กคนหนึ่งที่มีความฝันอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วโอเคไม่ได้บอกว่าน้ำปิงเกิดมาในครอบครัวที่ไม่ได้มีอะไรเลยก็ถือว่าเป็นครอบครัวที่มีแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเด็กคนหนึ่งที่เกิดในครอบครัวที่มีทุกอย่างเลยก็อาจจะไม่ได้มาอยู่จุดนี้ด้วยเหมือนกันถ้าคุณไม่ได้มีความพยายามเลยดังนั้นผมรู้สึกว่าน้ำปิงที่มาถึงตรงนี้ได้ตั้งแต่นักเรียนตั้งแต่เป็นเด็กแล้วมีความฝันว่ากูแค่อยากเข้าจุฬาอยากไปที่นั่น
แล้วเขาดิ้นรนมากๆเลยการอ่านหนังสือการทำเพราะผมเชื่อมั่นเลยว่าแม่งยากจริงๆเรื่องนี้ผมเคยผ่านมาก่อนผมรู้ว่ามันโคตรยากเลยกว่าจะมาตรงนี้ได้เนาะพอมาถึงตรงนี้แล้วปุ๊บเนี่ยมันมีเรื่องของการเตรียมตัวความเตรียมพร้อมอีกหลายๆด้านที่ไม่ว่าจะเป็นคุณอาจจะบอกเป็นโชคดีมั้งโชคชะตามั้งที่คุณได้มาเล่นโต๊ะแบบ MV โต๊ะริมผมว่าก็ไม่ใช่อีกนะครับเพราะถ้าคุณไม่ได้มีจุดเริ่มต้นที่จะมาอยู่จุฬาเนี้ยป่านนี้น้องน้ำปิงอาจจะเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในแม่ห้องสอนที่ไม่ได้แบบทำอะไรเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่วันเนี้ยการที่เขามีการได้เดินขึ้นบันไดทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นมาถึงประตูที่เขาอยู่ในบ้านดูมาถึงตอนเนี้ยผมว่ามาไกลมากแล้วก็คุณเป็นคนดิ้นรนเพื่อหาโอกาสไม่ใช่รอให้โอกาสมาหาคุณอ่ะผมรู้สึกว่าสิ่งนี้ไม่เคยได้ยินจากน้องน้ำปิงนะอันนี้พูดจริงแต่รู้สึกเซอร์ไพรส์มากแล้วก็เพราะเราเห็นความแกรมของน้องแล้วไงวันที่ผมเห็นน้องแล้วผมรู้สึกว่าเด็กคนนี้ก็เป็นเด็กคุณหนูคนนึงเอาจริงป่ะผมคิดอย่างนี้ว่าเป็นเด็กแบบเด็กคุณหนูอยู่แม่ห้องสอนอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเจอจริงๆแล้วมาฟังเรื่องเล่าจริงๆโหที่ผ่านอะไรมาเยอะมากเหมือนกันนะโอเคผมว่าน่าสนใจหลายเรื่องมากๆได้เรียนรู้อะไรเยอะมากแต่อีกหนึ่งคนที่อยู่กับเราแล้วก็เติบโตไปพร้อมกับเราเพราะเขาก็เริ่มต้นเข้าวงการมาใครครับเคียงคู่กับเราเลยพี่ออฟหรือเปล่าครับพี่ออฟนะฮะโอ้ยไม่ใช่พี่ออฟที่เขาเข้ามานานแล้วคนนี้นี่คือแต่ก่อนเขาเดินแบบคู่ณเดชน์เลยนะพี่ออฟเนี่ยแต่ก่อนเขาคู่กันเลยนะมีรูปคู่ด้วยแต่ก่อนแต่ลืมไปพี่ณเดชน์เขาไปแล้วไงตอนที่พี่ออฟอยู่มาทำเบื้องหลังเขามาทำนี้แล้วมาทำเบื้องหลังแล้วไงโอ้โหไม่งั้นนี่วงการเดือดเลยนะยืนประกบอัปเดตนี่อันอยู่ข้างกันเลยประกบครับประกบกันเลยอีกหนึ่งคนที่เราอยากให้พูดถึงมากๆเลยน้องเก่งเป็นยังไงที่ถือว่าเป็นการลงเรือลำเดียวกันแล้วเป็นการทำงานร่วมกันแบบเต็มที่แล้วเพราะว่าเข็มจีราต้องรอดนี่คือคู่กันเลยก็อยากจะบอกอะไรเขาเป็นพาร์ทเนอร์ที่น้ำปิงเขาเรียกว่าอะไรน้ำปิงเลือกมาเองใช่เราเลือกกันมาเองเนาะในรายการดีเฟรนชิพอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ได้มีการถูกบังคับจากค่ายจากรายการหรืออะไรแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกสบายใจแล้วก็ไว้เนื้อเชื่อใจแบบคนนี้จนมันมาถึงวันนี้ที่มันเป็นความฝันที่เราเห็นร่วมกันนะว่าเราอยากมีซีรีส์ที่เราเป็นนักแสดงแบบนักแสดงนำแล้วแบบได้ทำด้วยกันอะไรเงี้ยใช่ผมเคยสัมภาษณ์ด้วยแล้วเราเคยบอกแบบนี้ใช่ซึ่งพอมันเกิดขึ้นจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นอะไรที่เรารู้สึกขอบคุณมากๆที่วันนั้นเขาให้โอกาสเราแล้วเราก็ให้โอกาสเขาที่จะเข้ามาเป็นแบบพาร์ทเนอร์กันแล้วก็เข้ามาแบบทำงานกลุ่มนี้ไปด้วยกันอะไรเงี้ยซึ่งมันกลายเป็นแบบมันกลายเป็นอีกหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรเป็นอีกหนึ่งความสุขในชีวิตของน้ำปิงในทุกวันนี้แล้วกันครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราโชคดีว่าเป็นเขาอะคือมันไม่ใช่ทุกคนที่จะมาเปิดใจให้เรามากขนาดนี้หรือว่าจะเข้าใจเรามากขนาดนี้หรือรับฟังเรามากเท่านี้ครับเรารู้สึกว่ามันพิเศษสำหรับน้ำปิงนะเพราะว่ากับบางคนเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาอาจจะไม่ได้แบบแคร์เราก็ได้ถ้าเกิดว่าเราแบบมันถ้าตอนนี้มันเป็น possibility อื่นอะมันอาจจะแบบเป็นเหตุการณ์อื่นมันอาจจะเป็นเคมีแบบอื่นไปเลยแต่ตอนนี้ที่มันเกิดขึ้นมันไม่ได้ถูกบังคับจากอะไรเลยแล้วมันโฟลว์แล้วมันเป็นแบบเนี้ยแล้วมันเป็นความสบายใจที่มันเกิดขึ้นเรื่อยๆเป็นอะไรรู้สึกว่ามันเป็นแบบเป็นอะไรที่พิเศษมากเพราะเราก็ไม่เคยรู้สึกแบบประมาณนี้กับคนอื่นเวลาที่แบบกับเพื่อนๆเราที่ทำงานกลุ่มงานคู่อะไรเงี้ยแต่อย่างการมาเจอกันอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีแค่พาร์ทของการทำงานนะครับมันมีพาร์ทของการใช้ชีวิตที่มันได้แบบบอนดิ้งความสัมพันธ์ไปพร้อมๆกับการทำงานอะไรเงี้ยก็เหมือนวิชั่นที่เราเคยคุยกันตั้งแต่แรกว่าเฮ้ยเราไม่ได้อยากจะแบบทำงานคัดแล้วแบบเราแบบไม่รู้จักอะไรเงี้ยแต่ว่าเราอยากจะแบบเป็น best friend ของกันและกันไปด้วยแล้วเรารู้สึกว่าที่เราพูดไปมันไม่ได้แบบพูดไปงานละเพราะทุกวันนี้เราค่อนข้างแบบใส่ใจกันและกันมากแล้วแบบชีวิตการทำงานมันเลยแบบมันเลยง่ายขึ้นอ่ะบอกไม่ถูกถ้ามันไม่เป็นเขามันก็อาจจะไม่ง่ายขนาดนี้ในบางอย่างที่เราขาดไปเขาก็เติมให้เราอะไรเงี้ยหรืออย่างในซีรีส์เข็มจีราต้องรอดอ่ะเขาเองก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวหลักของเรื่องนี้เนาะในเข็มจีราตัวพ่อครูอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยความเป็นเขามันก็ส่งพลังงานอะไรบางอย่างมาให้เราเหมือนกัน
อย่างเช่นในความสู้ของเขาอะไรเงี้ยหรือแพชชั่นในการทำงานของเขาความโตเป็นผู้ใหญ่ของเขาอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราได้แบบได้ซึมซับพลังงานนั้นเขาเองก็ได้ซึมซับพลังงานของแบบของความสดใสของเราไปด้วยหรือความเป็นเด็กของเราหรืออะไรเงี้ยมันเหมือนกับการได้แบบแชร์ energy กันอะซึ่งทุกครั้งที่ไปออกกองเข็มจีราเราก็จะอุ่นใจเสมอครับที่เราได้แบบที่เราได้มีเขาเป็นคู่พาร์ทเนอร์ในการแสดงหรือว่าได้ไปออกกองด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วหลังๆแม้ว่าบางทีเราจะไม่ได้แบบมีคิวที่ต้องเข้าด้วยกันอะไรเงี้ยเราก็มีแวะไปหาไปให้กำลังใจกันหรือว่าแบบไปทำอะไรแบบเล็กๆน้อยๆน่ารักให้กันเสมออะไรเงี้ยเป็นรู้สึกว่าอะไรเราเนี้ยมันคือบางทีมันไม่ใช่เรื่องงานที่เขาถูกบังคับให้ทำอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบการที่เรามีเพื่อนร่วมงานดีๆสักคนนึงจะทำให้อ่ะแล้วเขาทำให้มันเลยรู้สึกว่าเฮ้ย appreciated มากว่าอยู่ทำสิ่งนี้อะไรเงี้ยคือบางอย่างมันเป็นอะไรที่น่ารักแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่เล็กน้อยแต่สำหรับน้ำปิงมองว่ามันเป็นเรื่องที่แบบ matter มากๆในความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นแบบพาร์ทเนอร์หรือว่าเป็นเพื่อนกันเป็นญาติพี่น้องเป็นแฟนกันหรือเป็นอะไรก็ตามอะไรพวกนี้คือมันเป็นอะไรที่แบบโชคดีคิดอย่างนี้ได้ตลอดถ้าวันนี้อยากจะให้ขอบคุณเขาสักหน่อยนึงขอบคุณแหละครับขอบคุณน้องเก่งสักหน่อยนึงอ่ะกล้องนี้แหละฮะกล้องนี้แล้วกันเขาดูอยู่แน่นอนอ๋อครับก็ขอบคุณไอ้เก่งนะครับที่สู้มาด้วยกันนักขนาดนี้นะครับก็เชื่อว่าเอากับผ่านอย่างมานักพอสมควรนะครับซึ่งก็อาจจะทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นแบบเบื้องหลังเหล่านั้นอะไรเงี้ยบางทีที่เราต้องคุยกันเพื่อให้เข้าใจกันหรือว่าบางอย่างที่ต้องปรับต้องจูนกันอะไรเงี้ยล่าสุดเราก็พูดกันว่าขอบคุณที่แบบไม่ยอมแพ้ในกันอะไรกันอ่ะเพราะเรารู้ว่าเราทั้งสองคนนะแม้จะดูโตแค่ไหนอ่ะก็ยังมีความเป็นเด็กใช่ในตัวเองอ่ะที่เราคิดแบบนั้นเชื่อแบบนั้นเขาคิดแบบนั้นเชื่อแบบนี้อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วที่มันแบบเดินทางมาถึงตรงนี้เพราะเราคือแบบความสบายใจของกันและกันอ่ะมันไม่ใช่ว่าใครต้องเก่งไปกว่าใครหรือใครต้องดีไปกว่าใครต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันคือแบบการทำงานร่วมกันที่มันคือทีมเวิร์กอ่ะมันคือเรือลำเดียวกันอ่ะสุดท้ายแล้ววันนึงเรือมันเริ่มเขาเรียกว่าอะไรไขว่เรือมันเริ่มไม่มั่นคงอ่ะมันก็ต้องเจอคลื่นแรงบ้างก็ต้องเจอคลื่นแรงแล้วสิ่งที่เราทำคือเราไม่ได้สละเรือไงเราก็ยังอยู่ตรงนี้แล้วเราก็แบบช่วยกันพายไปเรื่อยๆซ่อมเรือบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบขอบคุณมากๆครับที่ฮึดสู้ขนาดนี้แล้วก็เชื่อว่าปีนี้จะเป็นอีกหนึ่งปีที่ดีสำหรับพวกเรานะครับแล้วก็จะอยู่ซัพพอร์ตกันไปแบบนี้เรื่อยๆครับน่ารักมากอย่าหยุดอย่ายิ้มเยอะเก่งไหนกล้องไหนวะอย่ายิ้มเยอะ แล้วแฟนคลับหน่อยเชื่อเลยว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งพลังที่ดีคอยส่งพลังให้กับเราในทุกๆวันเพื่อให้เรามีความสุขและก็มีความสุขที่ว่าตื่นมาเรารู้ว่าเราทำหน้าที่เรานี้เพื่อใครก็อยากให้ขอบคุณแฟนคลับหน่อยครับล่าสุดที่น้ำปิงเคยให้สัมภาษณ์คือน้ำปิงสัมภาษณ์ว่าน้ำปิงรู้สึกว่าน้ำปิงเป็นกระต่ายจรยังไงที่กระโดดไปเรื่อยๆตามเส้นทางของตัวเองแล้ววันหนึ่งก็มีแม่ๆหมาแฟนๆมาค้นพบแล้วก็เก็บไปเลี้ยงลูกหัวเกาคางอย่างที่บอกแต่ว่าพอมานั่งคิดดีๆแล้วอะเรารู้สึกว่าจนมาถึงวันเนี้ยเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นกระต่ายจรแล้วอะเรารู้สึกว่าเราเป็นกระต่ายที่มีบ้านเป็นของตัวเองแล้วแม้ว่ามันจะเป็นบ้านที่ตอนนี้เป็นบ้านเล็กๆแต่มันเป็นบ้านที่แบบมั่นคงแข็งแรงแล้วก็แบบเต็มไปด้วยแบบความอบอุ่นความน่ารักจริงๆแบบเราหันกลับไปมองที่บ้านเมื่อไหร่เราก็เห็นแบบแฟนๆที่ยังแบบยังซัพพอร์ตยังรักแล้วก็ยังให้ความสนับสนุนแบบเด็กคนนี้มาเรื่อยๆอะไรเงี้ยแม้ในวันที่เราจะแบบผิดพลาดอะไรเงี้ยเขาก็ยังหยุดอยู่ตรงนั้นเพื่อฟังเราว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วเข้าใจในความเป็นเราแล้วให้โอกาสเราเสมอในหลายๆครั้งหรือให้ในสิ่งที่จริงๆเขาไม่ต้องทำก็ได้แต่เขาก็ทำให้อะไรเงี้ยซึ่งก็รู้สึก appreciate มากๆกับทุกสิ่งที่ได้รับมาแล้วก็ยังคงเป็นอีกกำลังใจสำคัญของน้ำปิงเสมอเนาะเพราะว่าน้ำปิงเคยบอกว่าวันหนึ่งถ้าเราประสบความสำเร็จเป็นนักแสดงที่ได้รับรางวัลเป็นนักแสดงที่ซีรีส์โด่งดังหรืออะไรก็ตามอ่ะน้ำปิงก็คงดีใจแต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงในวันนั้นแล้วมีทุกคนอยู่อ่ะน้ำปิงคงจะดีใจมากกว่าที่มันมีทุกคนร่วมแบบเฉลิมฉลองความสำเร็จนั้นไปด้วยกันอ่ะ
แล้วเราไม่ได้ตัวคนเดียวกับแบบกับสิ่งที่เรากับรางวัลที่เราได้รับมา มันคงจะเป็นอะไรที่แบบมีความสุขมากๆที่ทุกคนจะแบบอยู่กันไปแบบนี้อะไรเงี้ยเราก็รู้แหละว่าการมาติดตามศิลปินหรือการมาตามติ่งอะไรเงี้ยมันไม่ใช่สิ่งที่จีหลังยั่งยืนอยู่แล้วครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่น้ำปิงรู้สึกเลยคือน้ำปิงก็ให้ความรักกับพี่ๆแฟนคลับมากที่สุดเท่าที่จะทำได้เหมือนกันในจุดนี้ที่เราบังเอิญมาเจอกันมาพบกันนะเวลาเนี้ยเราก็เชื่อเหมือนกันว่าฝั่งพี่ๆแฟนคลับเองก็เต็มที่ณเวลานี้ที่ได้มาเจอกันเหมือนกันก็เลยรู้สึกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่พิเศษแล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุขกับการมาติ่งเยอะๆกับการมาตามน้ำปิงเยอะๆเพราะว่าไม่อยากให้มาตามแล้วรู้สึกว่าแบบได้รับพลังไม่ดีหรืออะไรเงี้ยถ้าเป็นอย่างนั้นก็เอาเวลาไปทำอย่างอื่นที่แฮปปี้ดีกว่าแต่ว่าวันนี้ถ้ายังมีความสุขอยู่ก็ยังอยากให้อยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆครับนี่เห็นไหมผมเชื่อว่าแฟนคลับทุกคนที่ซัพพอร์ตทั้งน้องเก่งน้องน้ำปิงเนาะคุณซัพพอร์ตไม่ผิดคนหรอกเนาะขอบคุณมากครับดีใจมากครับขอบคุณมากนะครับปะปีดีใจที่ได้พูดคุยนะวันนี้เต็มอิ่มอ่ะเต็มอิ่มพี่ๆเป็นไงบ้างฮะตาปิด